กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Idea Group Channel ครับหัวข้อในวันนี้ของเรานะครับก็จะมาดูในเรื่องของฟาร์มปศุสัตว์ลดโลกร้อนนะครับเพราะเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าฟาร์มปศุสัตว์หรือเนื้อสัตว์ที่เราทานอยู่ทุกวันนี้นะครับมีส่วนทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนนั่นเองครับหากท่านผู้ชมชอบนะครับคลิปของเราอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่าฟาร์มปศุสัตว์มีส่วนในการทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนครับในยุคที่ทั่วโลกต้องต่อสู้กับปัญหาสภาวะโลกร้อนครับการขยายตัวเพิ่มจำนวนของมนุษย์นะครับและความต้องการอาหารที่เพิ่มขึ้นทำให้ฟาร์มปศุสัตว์นะครับมีจำนวนมากขึ้นตามไปด้วยครับเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนนะครับโดยมีที่มาเกิดจากมูลของสัตว์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นวัวหมูหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับซึ่งมูลตัวนั้นเนี่ยจะมีก๊าซมีเทนนะครับซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีอนุภาคทำลายล้างชั้นบรรยากาศนะครับมีความรุนแรงมากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับถึง28เท่าซึ่งส่งผลให้อุตสาหกรรมปศุสัตว์นะครับมีส่วนร่วมในการก่อปัญหาสภาวะโลกร้อนนะครับมากถึง16%นะครับดังนั้นความพยายามปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงนะครับเพื่อลดการเกิดก๊าซมีเทนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ทางกรมปศุสัตว์ของประเทศไทยเรานะครับก็ให้ความสำคัญมาอย่างยาวนานครับการจัดการภายในฟาร์มเลี้ยงปศุสัตว์นะครับเป็นทางเลือกที่จะช่วยลดการเกิดก๊าซมีเทนได้ซึ่งไม่เพียงสามารถช่วยลดปัญหาโลกร้อนได้แล้วการบริหารจัดการที่ดีนะครับจะนำไปสู่การดูแลสิ่งแวดล้อมที่ดีในด้านอื่นๆด้วยเช่นทั้งกลิ่นน้ำเสียนะครับรวมไปถึงลดของเสียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนที่เสียไปครับแต่หากมีระบบจัดการที่ดีสามารถประหยัดต้นทุนและสามารถเพิ่มรายได้ด้วยครับวิธีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคปศุสัตว์นะครับในปัจจุบันมีหลากหลายวิธีนะครับยกตัวอย่างเช่นการพัฒนาของเทคโนโลยี plant based นะครับหรือเนื้อที่ทำจากพืชการเพาะเนื้อสัตว์นะครับในห้องแลบทดลองการนำมูลสัตว์นะครับในฟาร์มมาทำไบโอแก๊สเพื่อผลิตเป็นพลังงานผลพลอยได้นอกจากจะลดต้นทุนด้านพลังงานแล้วยังดำเนินการควบคู่ไปกับการวิจัยอย่างต่อเนื่องครับเรื่องของอาหารสัตว์ซึ่งมีส่วนช่วยในระบบย่อยอาหารของสัตว์ครับโดยเฉพาะวัวครับที่หากเกิดก๊าซจากระบบย่อยที่ไม่สมบูรณ์นะครับก็จะสามารถสร้างก๊าซมีเทนครับควรเป็นอาหารที่มีโปรไบโอติกที่สามารถย่อยในท้องวัวได้ง่ายครับและเป็นประโยชน์ต่อสัตว์ด้วยครับตัวช่วยถัดไปนะครับน่าสนใจมากคือการใช้สาหร่ายทะเลสีแดงครับสาหร่ายทะเลสีแดงนะครับมีชื่อเต็มๆว่า Asparagopsis โดยนักวิจัยสถาบัน CSIRO ได้พบว่าอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้องครับในฟาร์มที่กินสาหร่ายแดงเพียง 1-2% นะครับจะช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทนนะครับจากการขับถ่ายของสัตว์เหล่านี้ได้มากถึง 90%ซึ่งเป็นแนวทางใหม่สำหรับการทำปศุสัตว์ที่จะช่วยลดปัญหาสภาวะโลกร้อนครับการค้นพบสาหร่ายทะเลสีแดงนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับแต่เป็นข่าวใหญ่ในแวดวงพลังงานและอุตสาหกรรมปศุสัตว์ทั่วโลกเมื่อ 2 ปีที่แล้วแต่เรื่องใหม่ก็คือประเทศออสเตรเลียพบสาหร่ายกู้โลกร้อนนะครับได้มากตามชายฝั่งของประเทศครับได้สร้างธุรกิจใหม่ในรูปแบบของฟาร์มเพาะสาหร่ายทะเลสีแดงและมุ่งเป้าตีตลาดอาหารปศุสัตว์ระดับโลกครับผลพลอยได้ก็คือการสร้างอาชีพใหม่นะครับในอุตสาหกรรมสีเขียวตั้งแต่เกษตรกรเพาะสาหร่ายไปจนถึงผู้แปรรูปสาหร่ายครับถัดมาครับทางเบอร์เกอร์คิงนะครับประกาศว่าเบอร์เกอร์ของเขาจะเริ่มใช้เนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยตะไคร้ครับโดยบอกว่าการเพิ่มตะไคร้ในวัวนะครับสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซมีเทนนะครับได้มากถึง 33% ต่อวันเลยครับโดยบริษัทศึกษาเรื่องนี้นะครับร่วมกับอาจารย์มหาวิทยาลัยอิสระนะครับในรัฐเม็กซิโกครับและแคลิฟอร์เนียที่เดวิสครับอีกทั้งนะครับมีนักวิทยาศาสตร์นะครับค้นพบว่าแบคทีเรียที่สร้างก๊าซมีเทนในกระเพาะวัวนะครับเกี่ยวข้องกับลักษณะทางพันธุกรรมของวัวครับนักวิทยาศาสตร์สามารถเพาะพันธุ์วัวที่มีแบคทีเรียเหล่านี้นะครับในท้องน้อยกว่าได้แล้วนะครับและในที่สุดนะครับก็สามารถดัดแปลงพันธุกรรมของวัวครับให้สามารถผลิตก๊าซมีเทนได้น้อยลงนั่นเองครับผมในประเทศไทยนะครับทางกรมปศุสัตว์ก็ได้มีการจัดฟาร์มต้นแบบปศุสัตว์อินทรีย์ใน BCG โมเดลนะครับในปีที่แล้ว 2565 ที่ผ่านมานี้เองครับจัดเป็นครั้งแรกเลยครับซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของโครงการฟาร์มรักสิ่งแวดล้อมนะครับเป้าหมายคือเกษตรกรตระหนักเรื่องสิ่งแวดล้อมครับลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเพิ่มศักยภาพการจัดการรวมถึงส่งเสริมศักยภาพคาร์บอนเครดิตครับซึ่งผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับมีฟาร์มเข้าร่วมและผ่านเกณฑ์นะครับอยู่ที่ 329 ฟาร์มครับผมในปี 2561 ถึง 2563 ครับและปี 2564 ถึง 2565 นะครับมีผ่านเกณฑ์นะครับ 383 ฟาร์มครับผมจากฟาร์มหมูหรือสุกรทั่วประเทศไทยครับกว่า 1,400 ฟาร์มครับอย่างไรก็ตามครับการทำความเข้าใจให้เกษตรกรตระหนักถึงวิธีการจัดการฟาร์มแบบใหม่ยังเป็นเรื่องที่ยากครับซึ่งต้องดำเนินการสร้างความเข้าใจอย่างต่อเนื่องนะครับในระยะยาวกรมปศุสัตว์ก็มีแผนจะแนะนำ
พันธุ์โคที่เหมาะสมนะครับกับพื้นที่ประเทศไทย เพื่อให้เกษตรกรนะครับได้นำเข้ามาเลี้ยงครับลดปัญหาด้านอาหาร โดยจะต้องเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับอาหารในท้องถิ่นนะครับซึ่งจะช่วยลดก๊าซมีเทนจากระบบย่อยอาหารที่ไม่สมบูรณ์นะครับและลดต้นทุนการพึ่งพาอาหารจากต่างประเทศอีกด้วยครับผมเราก็หวังว่าในวันหนึ่งนะครับเทคโนโลยีนะครับในเรื่องอาหารจะช่วยพัฒนานะครับและลดสภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นอย่างในปัจจุบันได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่เรานำมาเสนอในทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้กับผมนัทขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ